ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทางแมนยูไนเต็ดนั้นเลิกสนใจในตัวจูดเบอร์ลิงแฮมนะครับเพราะว่าค่าตัวของจูดเบอร์ลิงแฮมมันสูงเกินไปและอีกอย่างตอนนี้แมนยูโฟกัสกับการเซ็นสัญญากองหน้าเท่านั้นนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่มันจะเปิดเนี่ยแมนยูหรือเอริก เทนฮากจะได้เงินก้อนโตเลยครับและประเด็นก็คือว่าทางเทนฮากต้องบริหารเงินให้เป็นอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยอย่าเอาไปซื้อของที่มันแพงเกินไปนะครับต้องซื้อนักเตะที่มันราคาเหมาะสมซึ่งทุกคนก็เห็นแล้วว่าในฤดูกาลนี้นะครับมีนักเตะบางคนที่เจ็บแล้วก็มีนักเตะบางคนที่ลงไปแล้วทดแทนกันไม่ได้นั่นเองครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของออกคุนคอกคูนะครับที่คาดว่าจะมาเป็นตัวแทนของจูดเบลลิงแฮมนะครับถ้าหากว่าแมนยูนั้นพลาดโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์ทั้งนี้นะครับทางออกคุนคอกคูเนี่ยเขาก็อายุแค่22ปีนะครับซึ่งลงเล่นไปแล้วให้เฟเนยุสนั้น40นัดและก็ยิงไป12ประตูพร้อมกับ4แอสซิสต์นะครับและออกคุณคอกคูนะครับเขาก็ยังเป็นมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์อีกนะครับเล่นได้หลายตำแหน่งเลยละแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาไม่ถนัดเกมรับนะครับแต่เกมลุกเนี่ยสุดยอดนะและอีกอย่างก็คือว่าถ้าเกิดทางเอริก เทนฮากนั้นอยากจะเซ็นสัญญากับออกคุณคอกคูเอริก เทนฮากต้องเสียเงินฉีกสัญญาที่ราคา30 ล้านยูโรนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวจากปารีสแปงเชงเมงนะครับที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้นะครับทั้งนี้ยังไม่พอนะครับผู้จัดการทีมชาวฝรั่งเศสก็ยังออกมาเผยอีกว่าแฮร์รี่เคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการทำทีมในฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่านะครับแฮร์รี่เคนนั้นเขาไม่อยากออกจากเกาะอังกฤษครับเขายังอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกครับและอีกอย่างก็คือว่าแฮร์รี่เคนนั้นเขามีลูกคนสุดท้องครับลูกคนตัวน้อยที่กำลังเกิดนะครับซึ่งตอนนี้แฮร์รี่เคนก็มีลูกเป็น4คนแล้วเขาไม่อยากไปไหนแน่นอนเขาอยากอยู่กับครอบครัวนี่แหละแต่เรามารอลุ้นกันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แฮร์รี่เคนนั้นเขาจะย้ายไปทีมไหนนะครับเพราะว่ามันมีข่าวออกมานะครับว่าทางอิตาเลวีเนี่ยไม่อยากขายให้เลเคนให้ทีมใดเลยในพรีเมียร์ลีกเขาอยากขายให้เลเคนให้ทีมที่มันอยู่ต่างลีกนะต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับที่มั่นใจมากเลยนะครับที่จะจ่ายเงิน100 ล้านปอนด์สำหรับการซื้อวิกเตอร์โอซิเมนนะครับทางนี้นะครับตามรายงานของสกายสปอร์ตนะครับก็รายงานว่าถ้าหากว่าแมนยูนั้นเลิกสนใจแฮร์รี่เคนใช่ไหมแล้วก็จะมาสนใจวิกเตอร์โอซิเมนแทนเนี่ยแมนยูนั้นต้องได้รับการแข่งขันกับหลายสโมสรเลยล่ะและอาจจะได้เสียเงินมากกว่า100 ล้านปอนด์ก็เป็นได้นะครับทั้งนี้นะครับทางนาโปลีก็พยายามล้างตัวนักเตะคนนี้ไว้อยู่กับสโมสรต่อไปเรื่อยๆนะครับมารอดูกันว่าอนาคตของโอซิเมนเนี่ยมันจะจบลงที่ใดนะครับและยังไม่พอนะครับโอซิเมนก็ยังได้ตอบคำถามกับนักข่าวเรื่องการย้ายไปสโมสรแมนยูไว้ว่าตอนนี้ผมอยู่สโมสรที่ยอดเยี่ยมและอาชีพของผมกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องและผมก็ได้อยู่หนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วและผมไม่สามารถขออะไรไปได้มากกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับเกี่ยวกับประเด็นการย้ายทีมของโอซิเมนที่เขาตอบผ่านสื่อนะครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดมันแพงเกินไปไม่ต้องมาเถอะไปเอานักเตะที่มันอายุน้อยๆซื้อนักเตะที่อายุน้อยแล้วมาปั้นเป็นดาวรุ่งดีกว่าผมว่ารุ่งกว่านะครับอย่าไปเอามันต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับที่ได้เข้าเจรจากับเอเจนต์ของเจเรมี่ฟิมบงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและสถิติของฟิมบงก็คือยิงไปแล้ว8ประตูกับ9แอสซิสต์นะครับและส่วนใหญ่เนี่ยฟิมบงเขาจะถูกใช้ในตำแหน่งวิงแบ็กนั่นเองนะครับหากว่าวานบิสก้าย้ายทีมเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่แมนยูจะเซ็นสัญญากับฟิมบงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอันเดโอนาน่านะครับที่ตอนนี้ทางแมนยูนั้นจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับแบบไม่ละสายตาเลยนะครับเพราะว่าทางอินเตอรี่หรือทางสโมสรอินเตอร์มิลานนั้นต้องปลดนักเตะออกหลายคนเลยครับในช่วงซัมเมอร์เพื่อที่จะให้เรื่องการเงินมันดีขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเอาไว้หลายคนละการเงินของอินเตอร์มิลานเนี่ยมันก็แย่ใช่ไหมล่ะไม่มีเงินจ่ายเขาทั้งนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้สูงที่แมนยูนั้นจะเซ็นสัญญากับอันเดโอนาน่าในช่วงซัมเมอร์ถ้าหากว่าดีนเฮนเดอร์สันนั้นไม่ต่อสัญญากับแมนยูไนเต็ดนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดาวิดลาย่านะครับที่ได้ออกมาตอบคำถามเกี่ยวกับข่าวลือที่เขาจะย้ายทีมนะครับโดยเขาตอบว่า
เห็นได้ชัดว่ามีหลายสโมสรนั้นกำลังติดตามผมอย่างมากและผมก็ขอบคุณหลายสโมสรที่ติดตามผมนะซึ่งสโมสรที่มาติดตามผมนั้นก็มีแต่สโมสรใหญ่ๆตอนนี้ผมเหลือเวลา1 ปีและผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ผมเคยได้สัญญา2 ฉบับที่เขายื่นมาให้ผมพิจารณาแต่ผมปฏิเสธสัญญา2 ฉบับนี้ไปเพราะไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ผมต้องการผลักดันตัวเองไปสู่ระดับสูงสุดในแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกและเพื่อคว้าถ้วยรางวัลเหล่านั้นผมอยากสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิตของผมนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของดาวิด ลายาที่ตอบคำถามเกี่ยวกับข่าวลือการย้ายทีมนะครับเรามารอลุ้นกันว่าถ้าเกิดว่าเขาหมดสัญญาเนี่ยเขาจะไปเล่นให้กับสโมสรไหนกันแน่นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเอริก ไบยี่นะครับที่ทางมาร์เซย์นั้นพร้อมที่จะส่งตัวเอริก ไบยี่กับสโมสรแมนยูนะครับและก็มาร์เซย์นั้นไม่ต้องการที่จะซื้อเอริก ไบยี่ขาดจากแมนยูนะครับทางนี้นะครับการกลับมาของเอริก ไบยี่เนี่ยก็จะอยู่กับสโมสรแมนยูไม่นานแน่นอนครับเพราะว่าทางสโมสรและทางเอริก เทนฮากนั้นพร้อมที่จะขายนักเตะคนนี้ออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยนะครับพูดง่ายๆคือว่าทางมาร์เซย์ส่งมาให้แมนยูก็ดูแลนิดนึงแล้วก็ปล่อยขายนะกลับมาเพื่อขายอะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับที่กำลังวางแผนจะซื้อนักเตะวัยรุ่น14 ปีจากทีมเบอร์มิงแฮมนะครับเจ้าหนูคนนี้มีชื่อว่าเฮวานซานูซีนะครับและก็ทางแมนยูนั้นส่งแมวมองไปดูแล้วครับและคาดว่าจะซื้อนักเตะคนนี้ภายในไม่กี่สัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะครับพูดง่ายๆคือว่าจะซื้อนักเตะอายุน้อยแล้วเอามาอยู่อะคาเดมี่ปั้นให้เป็นดาวรุ่งอะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดาวิด เดเคอากับสโมสรแมนยูนะครับที่ทั้งสองนั้นได้เริ่มเจรจาสัญญาฉบับใหม่กันแล้วและทางสโมสรก็เชื่อว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่จะบรรลุข้อตกลงไปด้วยดีนะครับทั้งนี้นะครับ DKR ก็พร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองเพื่อที่จะอยู่สโมสรแมนยูต่อไปแต่สโมสรแมนยูก็จะมอบโบนัสก้อนโตให้กับดาวิด DKR ที่เขาทำผลงานไว้อย่างดีมากๆเลยครับในฤดูกาลนี้ต่อมานะครับก็เป็นลำดับความสำคัญของเอริก เทนฮากที่เขาต้องการจะซื้อมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นะครับอันดับ1เลยก็คือกองหน้าที่มีคุณภาพอย่างสูงอันดับ2ก็คือกองกลางที่มีคุณภาพนะครับอย่างเช่นแฟรงกี้ เดยอง จูด เบลลิงแฮมอะไรประมาณนี้ครับแต่การซื้อจูด เบลลิงแฮมนั้นมีความเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าจูด เบลลิงแฮมนั้นมันแพงเกินไปแต่แฟรงกี้ เดยองเนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อได้เพราะว่าทางบาร์เซโลนานั้นก็มีปัญหาทางการเงินและอาจจะต้องขายนักเตะบางคนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับนี่เป็นข่าวจากด็อบ ดอสันนะครับต่อมานะครับก็เป็นการเปรียบเทียบสถิติระหว่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วก็เควิน เดอบอยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 นะครับโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้นลงเล่นไปแล้ว175 เกมยิงไป60 ประตู52 แอสซิสต์ส่วนเควิน เดอบอยนั้นลงเล่นไปแล้ว143 เกมยิงไปแล้ว45 ประตู64 แอสซิสต์นะครับเป็นสถิติที่สูสีคู่ขี้กันนะครับต่อมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับกานาโชนะครับที่เขามีรายชื่อติดทีมชาติ U20 นะครับถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บแต่ก็ติดทีมชาติยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของกานาโชนะครับที่ทางแมนยูไนเต็ดนั้นไม่ต้องการปล่อยกานาโชไปฟุตบอลโลก U20 นะครับสโมสรก็ได้ประกาศเรื่องนี้ย้ำชัดเจนนะครับแต่ทางสมาคมฟุตบอลอาร์เจนตินาทำทุกวิถีทางเพื่อให้กานาโชนั้นไปฟุตบอลโลก U20 นั่นเองนะครับมารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อมานะครับก็เป็นรูปปั้นผู้จัดการทีมระดับตำนานอย่างจิม เมอร์ฟี่นะครับที่จะเอามาตั้งบนอัศจรรย์ที่โอลด์แทัฟฟอร์ดในวันที่3 พฤษภาคมปี 2023 นะครับทั้งนี้นะครับสาเหตุที่เอามาตั้งก็เพราะว่ารำลึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น65 ปีหลังจากที่เมอร์ฟี่นั้นพาทีมแมนยูไนเต็ดเข้าชิงถ้วย FA ครับที่เวมบลีย์นะครับและก็เกิดเหตุการณ์ที่เครื่องบินตกที่มิวนิกนั่นแหละครับต่อมานะครับก็เป็นรูปภาพการฝึกซ้อมนะครับที่มาคัส แรดฟอร์ดนั้นมาสนามฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราอาจจะเห็นมาคัส แรดฟอร์ดลงช่วยทีมเป็นตัวจริงก็ได้นะครับในวันพรุ่งนี้ที่จะพบกับเซบีย่างานนี้นั้นเซบีย่ามีหนาวแน่นอน
ต่อมานะครับก็เป็นข่าวจากสำนักงานข่าว Daily Mail นะครับที่ได้ออกมารายงานว่าทางตระกูลเกลเซอร์นั้นพร้อมที่จะขายสโมสรแมนยูแบบเต็มรูปแบบครับเขาจะไม่ขายสโมสรแมนยูแบบหุ้นส่วนเล็กส่วนน้อยหรือมามีหุ้นส่วนเพิ่มเติมนะครับทางนี้นะครับสาเหตุที่เขาจะขายสโมสรแบบ 100% ก็คือว่าเหตุมันมาจากการประท้วงนั่นแหละครับการประท้วงตอนนี้มันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับมันทำให้พวกเกลเซอร์นั้นกดดันไปเรื่อยๆและจะขายสโมสรแมนยูแบบ 100% และมีข่าวแว่วๆออกมาว่าทางท่านชีกนั้นพร้อมที่จะยื่นเม็ดเงินมหาศาลเพื่อที่จะซื้อสโมสรแมนยูเต็ม 100% เหมือนกันนะครับครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ